สวัสดีครับที่เห็นเป็นปริ้นเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อเสี่ยวเซตนะครับมีขาย2รุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่รุ่นเล็กจะเชื่อมต่อกับปรินเตอร์ได้1ตัวนะครับตัวนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็สามารถเสียบสายแลนกับเราเตอร์ได้นะครับการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเราต้องเชื่อมต่อกับเน็ตเวิร์กเอาไว้ก่อนเราสามารถสั่งปริ้นจากมือถือแท็บเล็ตหรือจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเขาจะเป็นปริ้นที่มี IPแล้วก็วางอยู่ในเน็ตเวิร์กเครือข่ายเรานะครับสามารถที่จะปริ้นง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย USB เหมือนเดิมนะครับเหมาะสำหรับเอามาใช้กับเครื่องปริ้นเก่าๆที่เราเป็นแบบเสียบ USB นะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ยี่ห้อเสี่ยวเซตมี power มีไฟสถานะนะครับแล้วก็มีไฟ USB สถานะเชื่อมต่อคลาวด์แล้วก็มีแลน1แลน2นะครับการใช้งานก็วางตัวนี้ไว้ในระบบเชื่อมต่อกับเน็ตเวิร์กเอาไว้แล้วก็เชื่อมต่อกับปรินเตอร์ไว้ด้วยนะครับด้านหลังจะมีพอร์ต USB ไว้เสียบกับปรินเตอร์ USB มีสายแลนนะครับใช้สายแลนเพื่อเสถียรภาพซึ่งตัวนี้เขาก็มี Wi-Fi อยู่แล้วนะสามารถที่จะเอาสายแลนไปเสียบเราเตอร์ได้เลยแล้วก็ต่อไปใช้ได้นะครับใช้ไฟ5โวลต์1แอมป์แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม Reset นะครับด้านล่างก็จะมีสเปคเขียนเอาไว้ตัวนี้เป็นโมเดล LK 100W นะครับชนิดเบสิกสามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานผ่าน IP ได้เหมือนเราเตอร์เลยนะครับตัวนี้จะเป็น IP 169.254.1.188 นะครับหรือรับจาก DHCP ก็ได้นะครับสามารถสแกนหาได้ Password Default จะเป็นแอดมินตัวเล็กหมดนะครับตัวนี้ก็เหมือนสวิตช์เลยขนาดเล็กๆนะครับเขาให้อะแดปเตอร์มาด้วยตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์เล็กๆเหมือนอะแดปเตอร์กล้องนะครับอะแดปเตอร์ที่ให้มาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ขนาดเล็กๆเหมือนของกล้องวงจรปิดเลยครับสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยเป็น2ขาแบนนะครับแล้วก็จ่ายไฟที่5โวลต์1แอมป์เป็น USB-A นะครับเหมือนมากๆสังเกตดูผมมือเลอะๆเนี่ยก็ไปเติมหมึกปรินเตอร์มานะครับปรินเตอร์หมึกหมดแล้วปริ้นไม่ออกนะครับพอดีต้องการที่จะเอามาทำคลิปนี้แล้วก็ติดตั้งเอาไว้ใช้งานหมึกหมดพอดีนะครับอุปกรณ์ตัวนี้มาพร้อมกับคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานแล้วก็ติดตั้งอย่างละเอียดนะครับมี2วิธีก็คือเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อด้วยสาย LAN นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ Network USB Printer ยี่ห้อเสี่ยวเซสนะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่างปลอดภัยรองรับการใช้งานแบบ Q Printing นะครับใช้งานได้ดีกับที่บ้าน Small Office หรือว่า Enterprise ก็ได้จริงๆก็เป็น Network Printer แหละครับเป็นการนำเสนอจุดขายเท่านั้นแล้วก็เขามีให้สายแลนมาด้วยสายแลนขนาดสั้นๆนะครับขนาดน่าจะประมาณ1เมตรเป็นสายแบนนะครับแล้วก็มีสายที่เป็น USB-A to Jack DC ขนาด 3.5 มิลนะครับก็เอาไว้เสียบทั่วๆไปซึ่งไฟเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ5โวลต์1แอมป์สามารถใช้อะแดปเตอร์ภายนอกได้นะครับซึ่งเขาก็มีอะแดปเตอร์มาให้อยู่แล้วเป็นชุดนี้ในการติดตั้งปริ้นเซิร์ฟเวอร์เสี่ยวเซตก็สามารถเชื่อมต่อตามนี้นะครับสังเกตดูเขาก็จะเชื่อมต่อไฟตัวนี้เป็น power นะครับเสียบอะแดปเตอร์ก่อนเลยซึ่งเขาจะปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเอาปรินเตอร์ USB ผมมี Canon IP2770 ก็จะเอามาเชื่อมต่อผ่าน USB ของเสี่ยวเซตนะครับหลังจากนั้นก็เอาสายแลนของเสี่ยวเซตเนี่ยไปเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านนะครับเราสามารถทำได้2แบบก็คือเชื่อมต่อสายแลนกับเราเตอร์บ้านก็ได้หรือจะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับ Wi-Fi ของเราเตอร์บ้านก็ได้2ชนิดนะครับหลังจากนั้นฝั่งนี้นะครับคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออยู่กับเราเตอร์สามารถสั่งออกปริ้นได้นะครับหรือคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่เชื่อม Wi-Fi กับเราเตอร์สามารถสั่งปริ้นได้นะครับตรงนี้ที่ต้องดูก็คือเราสามารถเอาตัวเสี่ยวเซตเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi กับเราเตอร์บ้านแล้วทุกอย่างอยู่บน Wi-Fi หมดเลยไม่ต้องเชื่อมสายแลนเส้นนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ชมนะครับอันดับแรกผมก็จะเสียบไฟแล้วก็ต่อสายให้เสี่ยวเซตนะครับเราเสียบไฟเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ตอนนี้ไฟ power ติดแล้วนะครับแล้วก็ไฟ system ติดนะครับแล้วก็ถัดมา USB cloud LAN 2 LAN 1ยังไม่ได้เชื่อมนะครับไฟยังไม่ติดนะมาดูในมือถือครับตัวนี้เขาก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับคุณก็กดเชื่อมเลยพอปล่อย IP แล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยทุกอย่างออโต้เลยนะครับเด้งขึ้นมาเลยนะครับถัดจากนั้นเขาก็จะขึ้น Wi-Fi list ว่าจะให้เสี่ยวเซตตัวนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ชื่ออะไรนะครับเขาก็จะขึ้น Wi-Fi ซึ่งสังเกตดูจะเป็น Wi-Fi คลื่น 2.4 นะครับคุณก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi คลื่น 2.4 ที่คุณต้องการได้ผมต้องการเชื่อมต่อ MacBand 24 นะครับ
ให้ใส่รหัส Wi-Fi บ้านของคุณหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็เช็คอีกทีนึงว่าถูกต้องนะครับหลังจากนั้นก็กด next ครับเขาจะเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านนะครับเพื่อที่จะให้เสี่ยวเซตสามารถที่จะเชื่อมต่อ connection กับคอมพิวเตอร์หรือมือถือได้นะครับตอนนี้สังเกตดูไฟคลาวด์กระพริบอยู่ power กับ system ติดนิ่งไปแล้วนะครับมาดูว่าถ้าเขาเชื่อมต่อเสร็จจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ดูเหมือนมือถือเด้งออกมาแล้วนะแล้วก็ไม่ขึ้นชื่อ Wi-Fi เดิมแล้วนะครับไฟที่เป็นไฟคลาวด์ติดนิ่งเข้าใจว่าน่าจะพร้อมเชื่อมต่อใช้งานนะครับหลังจากนั้นก็ให้ปิงครับเพื่อที่จะเช็คว่าเสี่ยวเซตปรินเตอร์เซิร์ฟเวอร์เขาออนไลน์หรือยังนะครับก็ ping นะครับตามนี้นะต่อด้วย xiao zet.local นะครับ sealset.local นะครับรอสักพักโอเคถ้าเกิดว่าเขาเจอเสี่ยวเซต Printer Server ในระบบเขาก็จะแจ้ง IP กลับมานะครับตอนนี้ IP เป็น 192.168.7.154 นะครับลากทีหนึ่งกด Enter ครับเป็นการ Copy ชื่อมานะครับหลังจากนั้นก็เปิดเบราว์เซอร์ครับแล้วก็ Paste นะครับหลังจาก Paste แล้วก็ Enter เขาจะขึ้นมาเป็น Network Print Server แบบนี้เหมือนเราเข้าเราเตอร์บ้านเลยนะครับให้คุณใส่รหัสเริ่มต้นเป็นแอดมินนะครับตัวเล็กหมด ADMIN นะครับเป็นรหัสเริ่มต้นล็อกอินครับก็จะเข้ามาอย่างหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอเริ่มต้นในการตั้งค่าดูเหมือนจะคล้ายกับเราเตอร์เหมือน Pocket Wi-Fi นะครับหรือคุณจะเอาสายแลนมาเสียบก็ได้นะเอาสายแลนมาเสียบพอร์ตแลน1แล้วสามารถที่จะเข้าชื่อนี้ได้เหมือนกันนะครับ sealset.local ตัวนี้เขาจะเห็นทันทีเมื่อคุณเสียบสายแลนการเสียบสายแลนง่ายกว่านี้อีกนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดมือถือด้วยสามารถที่ access ผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยแล้วก็เห็นปรินเตอร์ได้เลยนะครับผมมีปรินเตอร์ Canon รุ่น Pigma IP2770 อยู่แบบนี้เป็น USB นะครับผมก็จะเอา USB ตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับ Sealset Print Server นะครับเชื่อมต่อผ่าน USB ครับเราก็เอา USB มาเสียบเข้าไปพอร์ต USB แบบนี้เลยนะครับโอเคตอนนี้ไฟ USB ติดแล้วนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บตอนนี้ปรินเซิร์ฟเวอร์เสี่ยวเซตก็เจอแล้วนะครับว่าปรินเตอร์ที่เสียบ USB อยู่จะเป็นยี่ห้อ Canon ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่น IP 2700 ซีรีส์นะครับก็คือ IP 2770ที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นะครับเราก็สามารถที่จะเชื่อมได้เช็คสเตตัสได้เขาก็เชื่อมต่ออยู่นะครับถือว่าโอเคแล้วตอนนี้เราสามารถเชื่อม Wi-Fi แล้วก็แอดปรินเตอร์เข้ามายังคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อปรินเตอร์กับคอมพิวเตอร์เลยนะแต่ว่าผมจะสั่งคอมพิวเตอร์ให้ไปปริ้นออกปริ้นเซิร์ฟเวอร์ผ่านเน็ตเวิร์กนะครับถัดมานะครับในคอมพิวเตอร์ให้คุณเปิด Control Panel ขึ้นมานะครับหลายๆคนก็น่าจะเข้าเป็นอยู่แล้ว Control Panel แบบนี้แล้วก็เลือก Device and Printer ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้เพื่อให้ Add Printer นะครับเข้ามาตรง Printers and Scanner เมนูนี้ที่ผมชี้เมาส์อยู่นะแล้วก็กดเข้ามาคุณก็จะเห็นปรินเตอร์ที่เชื่อมต่ออยู่เป็นรุ่นไหนบ้างนะครับสามารถแอดใหม่ได้ตอนนี้ที่ผมเคยเสียบเนี่ยจะเป็นเสียบ USB ของ Canon IP 2700 เข้าไปนะครับเขาเขียนว่าต้องดาวน์โหลด Printer Installation Tool นะครับเราก็เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ตามนี้นะครับผมจะใช้วิธี Virtual USB Connect to ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่าผมลองทดสอบแล้วตัวนี้มันเหมือนดาวน์โหลดไม่ผ่านดาวน์โหลดแล้วErrorนะครับผมก็จะใช้ฝั่งทางนี้ for Windows ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับกด install ไปเลยเขาจะเป็นตัวช่วยในการ add printer ให้เรานะครับพอติดตั้งเสร็จจะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ finish พร้อมกับ run Sealset Virtual USB เลยนะครับ finish เลยเขาก็จะขึ้นเป็นหน้าจอ Dialog อีกอันหนึ่งนะครับพร้อมกับพยายามที่จะค้นหาปรินเตอร์ในเครือข่ายนะครับหลังจากที่สแกนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอคุณกด refresh ใหม่นะพอเจอแล้วก็จะสามารถ connect ได้นะครับตอนนี้เจอปรินเตอร์ผมก็จะ connect ปรินเตอร์เลยแล้วก็ continue นะครับเขาบอกว่าจะอัปเกรดผมไม่แน่ใจว่าจะอัปเกรดไดเวอร์หรือเปล่านะแต่ดูมันกดไม่ได้กด continue นะครับก็จะขึ้นว่า connect
มีเซตติ้งได้ด้วยนะครับออโต้คอนเน็กได้ด้วยผมก็จะให้เป็นออโต้สตาร์ทอัพออนบูตนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ปรินเตอร์ออนไลน์อยู่หรือเปล่านะครับผมจะลองเข้ามาดูปรินเตอร์ออนไลน์แล้วไม่ได้เสียบ USB นะแต่เป็นการหลอกว่าเราเสียบ USB โดยโปรแกรมนะครับผมใช้โปรแกรม Virtual USB ตัวนี้ก็เหมือนเราเสียบปรินเตอร์อยู่นะครับตอนนี้เขาเจอว่า Canon IP 2700เนี่ยออนไลน์อยู่ผมจะปริ้น test page นะโอเคตอนนี้ที่ปรินเตอร์ก็กำลังออกมานะครับปริ้น test page เราสามารถที่จะจำลองปริ้นให้เป็น USB ได้นะครับตอนนี้ผมก็สามารถที่จะยกปรินเตอร์เครื่องนี้พร้อมกับเสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ไปด้วยแล้วก็วางไว้ตรงไหนก็ได้เสียบปลั๊กเอาไว้ทั้งคู่นะครับแล้วก็เสียบ USB ตรงนี้ทิ้งเอาไว้เราสามารถเชื่อมต่อปริ้น Canon IP 2770เครื่องนี้ผ่านเครือข่ายได้แล้วเป็น Wi-Fi ด้วยถือว่าโอเคใช้งานได้ง่ายดีครับผมจะลองสั่งปริ้นเอกสารนะครับปริ้นแล้วก็ปริ้น current page นะครับจากนั้นก็สั่งปริ้นเลยเขาก็จะโปรเซสแป๊บหนึ่งมาแล้วครับโอเคออกมาแล้วตอนนี้ปรินเตอร์เชื่อมต่อเสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับการทำงานจริงๆก็เหมือนกันเหมือนกับเราเอาปรินเตอร์ไปเสียบ USB นี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้เราเสียบกับเสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์แล้วเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi คอมพิวเตอร์มองเห็น Virtual USB นะครับเขาก็เชื่อมต่อแล้วส่งข้อมูลมาให้เสี่ยวเซตก็โปรเซสออกไปยัง Canon Printer นะครับผมยกย้ายปรินเตอร์ Canon IP 2770มาอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ติดตั้งเสี่ยวเซตปรินเตอร์เซิร์ฟเวอร์ไว้แบบนี้แล้วก็มีการเสียบไฟเอาไว้ข้างๆนะครับตอนนี้ก็โยกย้ายมาไกลพอสมควรแต่อยู่ในระยะสัญญาณ Wi-Fi นะครับจากนั้นก็มาเช็คสถานะของปรินเซิร์ฟเวอร์ก็ Connect แล้วแบบนี้นะครับแล้วมาดูที่ Windows ตอนนี้ Canon IP 2700ก็ Connect แล้วปริ้น Test Page ก็ได้แล้วนะครับปริ้นเอกสารอีก1รอบเป็นหน้า2นะครับตัวนี้จะปริ้นหน้านี้แล้วก็เลือกเป็นปริ้นเป็น current page นะครับตัวนี้จะเป็นหน้า2นะตอนนี้ก็เป็นการปริ้นเพจที่2นะครับมาดูกันว่าการปริ้นเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นหน้า2ครับถือว่าปกตินะส่วนวิธีปริ้นจากมือถือนะครับคุณสามารถที่จะโหลดแอปเพื่อเชื่อมต่อคลาวด์ได้นะครับเขาบอกว่าจะต้องดาวน์โหลดแอปชื่อเสี่ยวเซตลักษณะไอคอนแบบนี้นะครับผมใช้กับ iPhone นะผมก็จะลองทดสอบให้ดูนะครับโหลดมาแล้วก็เปิดใช้งานครับจะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับในการ add device ก็สแกน QR code ที่อยู่ด้านหลังของอุปกรณ์ของ Print Server นะครับตัว QR code ก็อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้คราวนี้ก็เลยที่เราลองสั่งปริ้นดูนะครับสั่งปริ้นจาก Document ก็ได้สั่งปริ้นจากไฟล์ภาพหรือกล้องก็ได้นะครับโอเคเนี่ยครับ1เพจที่ผมจะปริ้นนะก็ลองได้เลยนะครับสั่งปริ้นตอนนี้กำลังเตรียมอยู่นะครับผมสั่งปริ้นจากมือถือนะครับเป็น A4 นะถือว่าเยี่ยมเลยครับเอกสารที่สั่งปริ้นจากมือถือก็ออกมาในรูปแบบของ A4 แบบนี้คิดว่าน่าจะเหมือนกับต้นฉบับนะครับตัวนี้ก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยตรงไซซิ่งเหมือนกับว่าเขามีการย่อขนาดให้เล็กลงแต่รายละเอียดครบนะครับเซลเซตปรินเตอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างดูดีสีขาวสวยแล้วก็แข็งแรงดีนะครับมีหมุดกันลื่นมาให้ด้วยผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ได้มาตรฐานนะใช้งานได้ดีด้วยแล้วก็หน้าเว็บก็เหมือนเราเตอร์ทั่วไปคอนเน็กง่ายเชื่อมต่อง่ายควบคุมง่ายนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับราคาไม่แพงราคาก็อยู่กลางๆทั่วไปคุณภาพดีใช้งานได้ดีสินค้าจีนทุกวันนี้ก็ดูดีค่อนข้างเยอะนะครับเซลเซตก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาทำเรื่องปรินเตอร์โดยตรงนะผมก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้สำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือซื้อมาใช้งานแล้วตั้งค่าไม่ได้เชื่อมต่อไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบว่าตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ